สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะช่วงนี้หน้าฝนอีกแล้วนะครับนะทุกคืนต้องคอยนอนผวาไหมครับว่าวันไหนมันจะตกหนักอีกแล้วรั่วนะครับนะฝนจะตกหนักและหลังคาจะรั่วนะครับนะเราจะทำยังไงกันบ้างแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับนะทำยังไงบ้างตามผมเลยวันนี้นะครับมาชวนซ่อมหลังคากันนะครับนะเป็นงาน DIY ง่ายๆนะครับนะหลังคานะหลังคาเดิมนะครับมันรั่วนะเนื่องจากว่าทางปาล์มนะครับตกใส่นะมันก็เลยแตกอะไรอยู่บ้างนะครับแต่ทีนี้ปัญหาของเราก็คือว่าเเจ้ากระเบื้องที่มีอยู่นะครับนะตอนนั้นนะครับกระเบื้องเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนกระเบื้องเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมี2ไซส์นะฮะจะมีไซส์120เซนนะครับกับ150เซนนะแล้วของเดิมเนี่ยเขาใช้150เซนนะแต่เรามี150เซนแค่แผ่นเดียวนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็น120เพียบเลยครับนะก็ต้องมาประยุกต์นะครับนะประยุกต์ด้วยการทำอะไรเสริมนะเสริมตัวคานนะครับนะเพื่อจะสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับนะไอตัวที่วางกระเบื้องนะครับเขาเรียกแปรนะตัวนี้นะครับนั่นนะครับสังเกตดูนะครับนะก็จะมีไม้ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับนะขึ้นมารับตัวแผ่น120นะครับทีนี้เราก็ยิงน็อตไปเลยครับนะน็อตเนี่ยมันสามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างเลยนะครับนะเขาเรียกว่าน็อตยิงหลังคานะครับยิงไม้นะมันจะมียิงไม้ยิงเหล็กนะครับนะหัวสว่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยผมเลือกใช้6 นิ้วนะครับแต่เราไม่ได้มายิงกระเบื้องนะครับนะเรามายิงแค่ยิงไม้กับไม้ให้มันอยู่นะครับทำตัวรับแปรขึ้นมาใหม่2ตัวนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับมันเป็น120นะ120เซนนะครับแล้วโครงของเดิมเนี่ยเขาเป็น150เซนนะเราก็ยิงเลยครับสว่านเจ้ากรรมครับแบตมาหมดนะก็ต้องขันมือเลยแล้วครับนะเล่นเหงื่อแตกเลยแล้วครับขันมือบล็อกนะนะครับพอขันเสร็จแล้วนะครับนะก็ใส่ตัวยึดนะครับอันนี้ลองเอากระเบื้องวางทาบดูก่อนนะครับที่ถือนั่นคือตัวยึดกระเบื้องนะครับสังเกตดูนะครับมันจะแผ่นหนึ่งเป็น120เซนสั้นนะครับตัวเป็น120นะครับส่วนตัวยาวเนี่ยจะเป็น150เซนนั่นนะครับนะก็เอาส่วนที่เหลือใส่เข้าไปนะครับแผ่นนี้เป็นแผ่น150เซนนะครับมีอยู่แผ่นเดียวที่ยังเหลือรอดสภาพดีๆอยู่นะครับขึ้นไปจัดให้มันเข้าตำแหน่งนะครับถ้าตรงไหนพื้นที่ไหนขึ้นไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ใช้ไม้นะครับกระทุ้งจากด้านล่างนะกระทุ้งให้มันเข้าล็อกนะครับนั่นแหละครับตัวที่เหลือนี่เป็นตัว120นะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับนะโดยที่สอดใต้แผ่นบนนะครับดันเข้าไปเลยครับดันให้ชนกับตัวหูคล้องนะแล้วก็ใส่เข้าเลยครับนะครับใส่ไว้ใต้นะครับพยายามจัดให้มันลงพอดีนะครับมันจะลงล็อกกันพอดีเลยนะครับ